จังไดเนาะต้องเบิ่งคลิปไปจะแม่นเสียงหัวเราะเสียงตบมือก็มีสบายดีเนาะมื้อนี้ก็จะมาบอกการตั้งใส่เอฟเฟกต์เสียงว่าใส่จังไดแบบใดหรือว่าดาวน์โหลดอยู่ใส่มาเฮ็ดจังไดเนาะต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบก่อนไปเบิ่งนำกันเลยตอนแรกเขาต้องเข้าใน Play Store เนาะต้องพิมพ์คำว่าเอฟเฟกต์เสียงโอเคแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เห็นเลยเนาะหน้าแรกเลยมีเสียงหลายอย่างที่เฮาแบบต้องการมันก็หลายอยู่แบบใส่แบบให้หาแบบประกอบเสียงแบบเห็นหลายๆคนที่เขาเฮ็ดกันนี่นะกันนี่แหละถ้าใครยังบ่มีก็กดค้นหาเลยกดตรงนี้ค้นหากับพิมพ์คำว่าเสียงเอฟเฟกต์แล้วมันก็ออกอยู่เลยกดดาวน์โหลดเนาะใครยังบ่ได้ดาวน์โหลดอยู่ก็กดดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดเลยเพราะว่าเป็นของฟรีเนาะโฆษณามันอาจจะขึ้นมาแล้วก็มีหลายอย่างรูปแบบที่เราต้องการอยู่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะมันมีหลายอย่างอยู่เสียงตบมือก็มีโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มีหลายอย่างเลยเนาะถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ออกเนาะเราต้องไปโหลดไฟล์ที่แบบแยกเอาเสียงเอาเอฟเฟกต์แอปที่เราโหลดเข้าไปแต่กับไฟล์ในใส่ที่เขาจะใส่วิดีโอเนาะไฟล์นี้เลยถ้าไฟล์บ่มีแล้วก็กดเข้าอยู่ Play Store เลยแล้วมาได้แล้วก็กดเข้าไปนี่จะเข้าคำว่าแอป app เนาะโอเคกดเข้าไปเลยไปเพิ่มแล้วก็กดต้องเน้นไว้ค้างไว้แล้วก็กดข้างล่างเลยเนาะซ้ำลองไปแล้วก็กดเลยกดเข้าไปปึ๊บตกลงนี่ถ้าไพ่ยังบ่ได้แตกนะก็กดตกลงเลยมันก็ได้ที่เพราะว่าคอยแตกแล้วก็เลยเป็นแบบนี้เนาะวันคิงมัตเตอร์กดเข้าไปเลยถ่ายไปแล้วเขากดเลยเนาะแบบอันนี้คอยลองเห็นบ้างเริ่มเห็นแล้วก็เขาก็เข้าออริโอนี่ออริโอเพื่อว่าเลือกเสียงที่เราโหลดมาที่เอฟเฟกต์ที่เราโหลดมานั่นนะกดปึ๊บกดขึ้นแล้วเราก็เลื่อนขึ้นมากดเข้าไฟเดอร์ที่เขาสิเลือกเบิ่งอันเสียงเอฟเฟกต์ที่เราแต่งมาน่ะแล้วมันจะอยู่นี่3ตัวมันอยู่เพราะว่าเสียงเขาโหลดมามันจะออกตามสื่อเนี่ยแล้วเขาก็กดไปเลยอันนี้พอมันมีหลายอย่างเนาะเสียงที่ให้เราเลือกมีเสียงนี่อย่างมีหลายอย่างอยู่เอามักตัวใดเขากะกดเลยเนาะเขาก็กดบวกเลยนี่กดเลยกดมันก็อีกเขาเลยเนาะข้างล่างที่เรากดนี่มันเขาตรงนี้แหละบางทีมันเหมาะสมเนาะที่เฮาว่าเฮ็ดคลิปแบบนี้มันเหมาะกับเสียงใดเฮาก็ต้องกดให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดได้แบบให้คนเบิ่งแบบบ่น่าเบื่อมีเขาสิได้ให้หานำโอเคเนาะแนะนำซ้ำนี่ก็คงสิได้บทเรียนพอหลายกันหน่อยเนาะขอลาไปก่อน
ก่อนก่อนสิไปนี่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ได้เด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือน